ผมใช้เวลาอยู่กับเมาส์ตัวนี้ครับ Pulsar ES FS1 นะครับน่าจะประมาณ30กว่าชั่วโมงแล้วล่ะมีหลายเรื่องมากๆที่อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้ครับรวมถึงแผ่นรองเมาส์ครับ Pulsar ES PD 170ครับแล้วก็อยากบอกสั้นๆก่อนเริ่มคลิปนะครับใครที่กำลังเล็งเมาส์ตัวนี้อยู่เพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนครับก็ตอนนี้ครับร้าน Mouse Innovation ครับนำเข้าสินค้าจากแบรนด์ Pulsar แล้วนะครับทั้งเมาส์ตัวนี้ครับ Pulsar FS1 นะครับแล้วก็แผ่นรองเมาส์ PD 170ครับซึ่งเป็นสินค้าในไลน์เกมมิ่งครับไลน์ e-sport นะครับที่เพิ่งวางขายเลยนะครับแล้วก็ Gaming Gear Series นี้ครับ Pulsar ES เนี่ยเขาเป็นการคอลแลบนะครับระหว่างแบรนด์ Waxy กับแบรนด์ Pulsar ครับซึ่งทั้ง2แบรนด์ครับต่างก็เป็นแบรนด์ Gaming Gear ที่มีประสบการณ์ทั้งคู่นะครับแล้วก็ร่วมมือกันสร้างสุดยอดเมาส์เกมมิ่งตัวนี้ครับแล้วก็นี่คือหน้าตาของเจ้า FS1 ครับสังเกตนะครับเป็นเมาส์ที่มีความแบนมากนะครับเป็นเมาส์ไซส์ใหญ่ครับทรงสมมาตรไซส์ใหญ่มีความแบนสูงนะครับด้านท้ายต่ำตัวเมาส์เตี้ยนะครับแล้วก็ตรงกลางครับมีความเว้านิดๆนะครับด้านท้ายมีความบานออกหน่อยๆนะครับแล้วก็นี่คือหน้าตาตัวรับตัวใหม่ของ Pulsar นะครับตัวรับรองรับพื้นเรทสูงสุดที่ 8,000 นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มกด2ปุ่มนะครับซึ่งจะเป็นปุ่มเปลี่ยน DPI 1ปุ่มนะครับส่วนอีกปุ่มนึงเราสามารถเซตได้นะครับว่าจะให้เขาทำยังไงจะให้เปลี่ยน polling rate จะให้เปลี่ยนเป็น Turbo Mode หรือว่าจะให้ใช้ฟังก์ชันต่างๆสามารถเซตได้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนอื่นครับผมอยากจะให้ดูงานดีไซน์ก่อนคือเขาเป็นเมาส์แบนๆออกแนวคล้ายๆรถสปอร์ตเหมือนกันนะถ้าเกิดเราดูจากลายกราฟิกนะครับตรงนี้จะเป็นลายกราฟิกสีแดงผมรู้สึกว่ามันให้อารมณ์เหมือนเป็นรถสปอร์ตอะรถซิ่งคันหนึ่งอะคือเขามักจะมีแถบคาดตรงนี้เนาะแล้วก็ด้านล่างครับเราจะเห็นลวดลายต่างๆคำว่า FS1 เหมือนกันมันมีความแบบฟอนต์เอียงๆอะคล้ายๆฟอนต์ของ F1 เหมือนกันเนาะแล้วก็จะมีดีเทลบางอย่างที่มันสื่อถึงความเป็นรถแข่งอะจะมีลายเป็นธงตราหมากรุกคือผมมองเมาส์ตัวนี้เรารู้สึกว่าคนดีไซน์น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถแข่งเหมือนกันนะแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นโลโก้ Pulsar ES นะครับตัวสีมีแค่สี Midnight Blue นะครับคือมันจะเป็นน้ำเงินเข้มเกือบจะดำเลยคือถ้ามองเผินๆมันจะเป็นสีดำนะครับแต่ถ้าดูจริงๆมันจะเป็นสีน้ำเงินที่มีความเข้มพอสมควรตัวพื้นผิวมีการเคลือบมานะครับเหนียวหนึบพอสมควรแต่ผมแอบรู้สึกว่าเวลาเหงื่อออกมาจับตัวเมาส์แล้วตัวเมาส์แอบเลอะนิดนึงคือมันไม่ได้เก็บเหงื่อมากนักแต่ถามว่าหนึบไหมหนึบมากๆเรื่องของรูปทรงครับผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเมาส์แบนๆใหญ่ๆนะครับมีความยาวๆน่าจะมีความคล้ายกับ Suvi FK2 ภาพนี้จาก Euroshape ครับสังเกตว่ามีความคล้ายกันมากๆแต่เขาไม่ได้ copy 1:1นะครับมันมีบางจุดที่มีความแตกต่างแต่โดยรวมผมคิดว่าน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Suvi FK2 นะครับเพราะว่า Waxy เนี่ยผู้ก่อตั้งแบรนด์ Waxy ก็มาจาก Suvi นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมี DNA ของแบรนด์ Suvi เข้ามาประกอบแน่นอนครับสำหรับน้ำหนักครับอันนี้ตัวเมาส์ไม่เจาะรูเลยนะครับน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ 58.5 ครับซึ่งก็ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าไม่ได้เบามากซึ่งผมขอเล่าอย่างนี้เว้ยคือ Pulsar เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ถนัดการทำเมาส์เบามากๆนะครับเมาส์ของ Pulsar ส่วนมากจะเบาหมดเลยส่วนแบรนด์ Waxy ครับเขาจะเป็นแบรนด์ที่ตัวเมาส์ไม่เบานะครับแต่ตัวเมาส์จะมีความแน่นมีความแข็งแรงมากๆครับอันนี้มันเป็นเทคนิคของการฉีดพลาสติกนะครับผมคิดว่าWaxy เนี่ยเขาน่าจะนำเทคโนโลยีนี้มาใช้กับเมาส์ตัวนี้นะครับทำให้โครงสร้างเนี่ยจะมีความแน่นมีความแข็งแรงมากๆนะครับบีบไม่ยวบไม่ยุบแน่นอนนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเมาส์ในตำนานอย่าง Suvi FK2 อันนี้เป็นเวอร์ชัน DW นะครับเวอร์ชันไร้สายจะน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ 64.9 ก็ต่างกันประมาณ6 กรัมนะครับรู้สึกถึงความแตกต่างพอสมควรมาดูรูปทรงกันด้านหน้าด้านล่างเป็นเมาส์ที่ดูยาวๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงกลางมีความแคบพอสมควรนะครับแต่ของ FK2 ด้านหน้ามันจะมีความแบบออกไปเชิดออกไปนะครับส่วน FS1 จะมีความตรงๆตรงนี้จะตรงๆแล้วก็เป็นเมาส์ที่แบนทั้งคู่สังเกตนะครับด้านท้ายเนี่ยจะมีความลาดทั้งคู่เลยถึงแต่ว่า FS1 ผมแอบรู้สึกว่าส่วนตรงนี้จะมีความยกสูงขึ้นมาหน่อยแต่ FK2 มันจะลาดลงไปมันจะไม่ยกสูงเว้ยมันจะลาดลงไปเลยแต่โดยรวมเป็นเมาส์ที่แบนเหมือนกันแบนเหมือนกันทั้งคู่เลยภาพนี้น่าจะเห็นได้ชัดนะครับซึ่งถ้าถามว่า FS1 เหมือนตัวไหนก็ขอตอบว่า FK2 แล้วกันพลิกใต้ตัวเมาส์ครับอันนี้เป็นปุ่มปลดปิดนะครับแล้วก็ตำแหน่งของเซนเซอร์นะครับผมรู้สึกว่ามันอยู่ค่อนไปด้านหน้าหน่อยๆถ้าเกิดวัดจริงๆใช่ครับตำแหน่งเซนเซอร์มันจะมีความค่อนไปด้านหน้าซึ่งถ้าเกิดมันเอ็นไปด้านหน้าเนี่ยผมแอบรู้สึกว่ายิ่งตัวเซนเซอร์ใกล้กับปลายนิ้วมือเราเท่าไหร่มันจะทำให้การเล็งเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของทฤษฎีนะครับยิ่งเซนเซอร์อยู่ด้านหน้าเราจะรู้สึกว่าสามารถ micro adjustment ได้สะดวก
สะบัดเป้าได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นอาจจะเป็นเรื่องทฤษฎีแต่ต้องเล่นเองถึงจะรู้ครับแต่ส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นครับผมชอบเมาส์ที่มันมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหน้าหน่อยๆรูปทรงของเมาส์ตัวนี้ครับเขาจะเรียกว่าเป็นทรง low profile นะครับซึ่งข้อดีของทรงแบบนี้ครับคือตัวเมาส์เนี่ยมันจะมีความเตี้ยพอมันเตี้ยเนี่ยจุดศูนย์ถ่วงมันจะมีความต่ำครับมันจะมีความคล้ายๆรถยนต์เลยเพื่อนๆลองนึกถึงรถ F1 รถ F1 เนี่ยมันเป็นรถที่แบนมากนะครับจุดศูนย์ถ่วงต่ำมากพอเวลามันต่ำเนี่ยมันจะทำให้ตัวเมาส์เกิดความนิ่งเวลาเราจะสะบัดไวๆนะครับซ้ายไปขวาซ้ายไปขวารู้สึกว่ายิ่งตัวเมาส์แบนเตี้ยเท่าไหร่ตัวเมาส์จะมีความมั่นคงมันจะไม่โครงเคลงจะไม่โยกซ้ายขวาซ้ายขวาหรือว่าเวลาหยุดตัวเมาส์เนี่ยตัวเมาส์มันจะมีความนิ่งกว่าเมาส์ที่มีความสูงนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นทั้งเรื่องทฤษฎีแล้วก็เป็นเรื่องความรู้สึกที่ผมได้ลองใช้จริงๆรู้สึกว่ายิ่งเมาส์แบนเท่าไหร่ตัวเมาส์ยิ่งนิ่งเท่านั้นแล้วก็ส่วนบริเวณตรงนี้ที่มันจะมีความแบนมากๆนะครับทำให้เวลาเราจับแบบคอกริปเนี่ยเราจะมีพื้นที่ตรงนี้เยอะมากๆเลยมีพื้นที่ให้หายใจเยอะมากขึ้นนะครับการที่จะเคลื่อนที่เป้าในแนวขึ้นลงจะสามารถทำได้ง่ายมากเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรชนอุ้งมือไม่ค่อยมีอะไรแนบอุ้งมือนะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของเมาส์ที่ส่วนบริเวณตรงนี้ต่ำนะส่วนการจับครับผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อการจับแบบคอกริปaggressive core grip หรือว่า palm grip ก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่าคนที่มือใหญ่การที่จับ palm grip ผมแอบรู้สึกว่ามือเรามันจะมีความเลยตัวเมาส์ไปนิดนึงคือตัวเมาส์มันก็ยาวนะครับเพียงแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันน้อยทำให้เวลาเราทาบอุ้งมือไปนะครับอุ้งมือเรามันจะไม่นูนโด่งคือถ้าเกิดเมาส์มันสูงอ่ะมือเรามันก็จะนูนโด่งประมาณนี้ใช่ไหมแต่เนี่ยมันแบนมันทำให้เวลาเราจับแบบ palm grip เราจะทาบตัวเมาส์ไปเลยทำให้นิ้วก็อาจจะเลยนิดนึงนะครับก็เลยอาจจะต้องจับแบบ core gripอาจจะรู้สึกสะดวกมากกว่านะครับส่วนคนมือเล็กจับปาล์มได้แน่นอนคนมือใหญ่คิดว่าจับแบบคลอจะดีกว่านะครับแต่ก็มันจะไม่ค่อยมีอะไรสัมผัสอุ้งมือเท่าไหร่นะมันจะมีส่วนบริเวณตรงนี้ที่มันแทงอุ้งมืออันนี้โอเคแต่ถ้าเกิดใครชอบที่แบบมีอะไรมาสัมผัสบริเวณตรงกลางมือเลยคิดว่าตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่เรื่องของสเปคครับผมคิดว่าเหมือนกับเมาส์ของ Pulsa ตัวอื่นๆนะครับ SH1 นะครับก็เป็นเซนเซอร์ตัวท็อปตัวล่าสุดนะครับ3950นั่นแหละส่วนเรื่องของสวิตช์คลิกครับตัวนี้ใช้เป็น Pulsar Optical นะครับก็เป็นสวิตช์รุ่นใหม่เป็นสวิตช์รุ่นใหม่และจะมีโลโก้ของ Pulsar เลยนะครับมันจะมีความคล้ายๆกับ Omron Optical นะครับแต่จะใช้แรงในการกดมากกว่านะครับลองฟังเสียงคร่าวๆดูไม่แหลมนะครับเสียงไม่แหลมแต่มีความดิดเด้งดีตามมาตรฐานนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์มีความนิ่งไม่ค่อยโยกเท่าไหร่มี P-Towel หน่อยๆมี P-Towel หน่อยๆแต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรแล้วก็ Socket View อันนี้เป็น Alloy ครับคือมันจะเป็นซี่ที่ถี่มากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบเลื่อน Socket View อันนี้ถูกใจแน่นอนฟีลลิ่งการใช้งานผมรู้สึกว่ามันดูดีกว่า Socket View พลาสติกแน่นอนตัวฟีดเมาส์ครับมีการเปลี่ยนแน่นอนเปลี่ยนจากรุ่นก่อนๆนะคือตอนที่ผมรีวิวตัวนี้ครับ Crazy Light X2N ตัวเนี้ยเขายังใช้ฟีดเวอร์ชันเก่าอยู่คือเป็นฟีดมาตรฐานเลยฟีดที่เราเคยเจอในเมาส์ทั่วไปก็เป็น PTFE 100% นะครับไม่ได้มีความพิเศษอะไรแต่ฟีดตัวเนี้ยผมเชื่อได้เลยว่าเป็นฟีดตัวใหม่แน่นอนรู้สึกว่ามีความลื่นแล้วก็มีความสมูทมากกว่าฟีดตัวเก่าแล้วก็แอบรู้สึกว่าน่าจะมีความทนทานมากกว่าเพราะว่าผมใช้มาตั้งนานแล้วตัวฟีดมันยังไม่เกิดริ้วรอยอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเป็นฟีดรุ่นเก่ามันยังพอมีรอยอยู่บ้างนะครับพูดง่ายๆฟีดตัวนี้ฟีดใหม่แล้วก็มีความลื่นกว่ามีความลื่นมากกว่าอีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือเรื่องซอฟต์แวร์ครับ Bibimbap นะครับกดเข้ามาเชื่อมต่อหน้าแรกเป็นการรีแมปปุ่มต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นการเลือกโปรไฟล์ครับสูงสุด4โปรไฟล์ Performance ครับเรื่องของ DPI ครับสูงสุด 32,000 นะครับแล้วก็สามารถเซตได้สูงสุด6สเตจแต่ผมจะเลือกแค่2สเตจนะครับ400กับ800 Polling Rate ครับสูงสุดที่ 8,000 นะครับโอเคใช้ 8,000 เลยแล้วก็ Repolitan ครับ3ค่า 0.712 แล้วก็ตรงนี้ Mouse Rotation ครับก็ไม่ได้แนะนำให้ปรับเท่าไหร่นะครับ Motion Sync Ripple Angle สามารถปรับได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ Turbo Mode ครับอย่างที่เรารู้กันคือตัวเมาส์จะรีดประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับค่า FPS เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 เลยนะครับนั่นคือเวลาเราตวัดเมาส์เร็วๆนะครับเป้าจะมีการจิกที่ติดตามได้ดีมากๆนะครับเขาจะมีการสแกนลงบนแผ่นของเมาส์ 20,000 ครั้งต่อ1วินาทีครับซึ่งถือว่าดีมากๆแต่ก็จะกินแบตมากขึ้นนะครับซึ่ง Turbo Mode เราสามารถมาเลือกเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับDebug Time นะครับตัวนี้สามารถเซตที่0ได้ด้วยนะก็คือจะคลิกไวไม่มากแต่เขาก็ไม่แนะนำให้ใช้ต่ำขนาดนี้นะครับผมก็ไม่แนะนำเช่นกันผมจะแนะนำที่ประมาณ 3-4 แล้วกันนะมาโครครับสามารถตั้งได้ครับแล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้ครับ Power and Dongle
ตรงนี้ครับสังเกตครับจะเป็นรูปตัวดองเกิลใช่ไหมครับด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นสวิตช์ DPI ซึ่ง DPI ตรงนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนค่าอะไรได้นะครับการที่เรากดปุ่มขวาเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยน DPI นะครับซึ่งเมื่อกี้ผมเซตไว้2สเตจใช่ไหมผมก็กดไปนะครับไฟมันก็จะสลับตามที่เราเซตไว้เมื่อกี้นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าสะดวกมากเพื่อนๆลองนึกดูนะครับสมมติเราเล่นอยู่นะแล้วเราอยากจะเปลี่ยน DPI แบบเร็วๆอ่ะเมาส์ทั่วไปนะครับมันจะมีปุ่มเปลี่ยน DPI อยู่ใต้ตัวเมาส์ใช่ไหมครับเวลาเราเล่นอยู่เราก็ต้องพลิกตัวเมาส์มาแล้วก็มากดนะครับแต่ตัวนี้ครับตัวดองเกิลตัวนี้ครับเราก็วางไว้ใกล้ๆกับแผ่นรองเมาส์ใช่ไหมแล้วเวลาเราจะเปลี่ยน DPI ครับเราก็เอื้อมมือไปกดปุ่มเดียวมันก็เปลี่ยนเลยซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าจะเร็วกว่าการที่พลิกเมาส์แล้วมากดนะส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าผมชอบตัวรับแบบนี้มากๆส่วนปุ่มด้านซ้ายครับจะเป็นฟังก์ชันบัตทอนนะครับซึ่งเขาจะมีให้เลือกนะครับการปรับนะครับสามารถกดแล้วสลับโปรไฟล์ได้กดแล้วเปลี่ยน polling rate ได้กดแล้วปรับ reverse distance debug time motion sync แล้วก็ turbo mode ครับซึ่งอันเนี้ยผมเซตไว้ที่ turbo mode นะครับเพราะว่าการใช้ turbo mode เนี่ยมันจะกินแบตมากผมก็จะเปิดแค่ตอนที่ผมจะเล่นเท่านั้นนะครับตอนที่ผมแบบเล่นเน็ตดูหนังผมก็ไม่ใช้ turbo mode ผมก็กดปิดนะครับมันก็จะเป็นไฟสีขาวแต่พอผมจะเล่นเกมกำลังจะเข้าเกมแล้วผมก็กด1ครั้งก็จะเป็นไฟสีเขียวอันนี้ก็จะเป็นการเปิด turbo mode ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ถือว่าสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆนะหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเซตค่าอื่นๆเซตโปรไฟล์ก็ได้ก็มากดสลับโปรไฟล์ก็ได้โปรไฟล์นี้เป็นเกมนี้โปรไฟล์นี้เป็นอีกเกมหนึ่งก็สามารถใช้ปุ่มนี้ปุ่มเดียวในการสลับเกมได้ซึ่งผมคิดว่าหลายๆแบรนด์ทุกๆแบรนด์ควรจะต้องเปลี่ยนมาเป็นตัวรับแบบนี้ได้แล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากๆแล้วก็Pulsar คิดถูกที่สร้างตัวรับแบบนี้ขึ้นมา Polling rate ครับก็รีดได้ 8,000 ชิวๆครับอันนี้พร้อมกันนี้ครับ Pulsar เขาก็มีแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ครับ PD 170ครับเป็นแผ่นรุ่นพิเศษที่ Pulsar กับ Vexy ร่วมมือกันทำนะครับด้านขวาล่างจะมีโลโก้ครับ Pulsar Vexy ชื่อแผ่น PD 170ครับเขาจะเป็นรหัสของ Vexy นะครับคือเลข1เนี่ยมันแปลว่าเป็นความหนาแน่นของตัวแผ่นรองเมาส์ครับเลข1คือกดแล้วไม่ยุบเพราะฉะนั้นแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ครับเราเอานิ้วกดมันจะไม่ยุบนะครับมันจะมีความแข็งมีความแน่นมากๆไม่ได้แข็งแบบกระจกนะครับคือมันก็ยังรู้สึกนุ่มๆนิดนึงแต่ไม่ได้แข็งแบบเนื้อกระจกอะแต่เวลาเราเอานิ้วกดลงไปไม่จมแน่นอนนะครับแล้วก็เลข2จะเป็นมีเดียมเลข3เป็นซอฟอะไรประมาณนี้อันนี้คือเลข1นะครับแปลว่ากดแล้วไม่ยุบส่วนเลข70เนี่ยมันคือความเร็วของตัวแผ่นรองเมาส์นะครับคือถ้าเกิด50มันคือบาลานซ์นะครับตัวนี้70นั่นแปลว่ามันจะเร็วกว่าบาลานซ์มันจะค่อนไปทางสปีดแล้วเพราะฉะนั้นแผ่นรองเมาส์ตัวนี้เป็นแผ่นสายสปีดเป็นแผ่นสายสปีดที่เหมือนกับแผ่นกระจกเลยความเร็วเกือบจะเท่าแผ่นกระจกเลยนะครับอันนี้ผมให้ดูความเร็วก่อนความเร็วผมขอเปรียบเทียบกับแผ่นมิซูกิของร้าน Mount Innovation แล้วกันนะครับด้านซ้ายเนี่ยเป็นแผ่นผ้านะครับแล้วก็ด้านขวาสุดเป็นตัวแผ่นกระจกมิซูกินะครับสังเกตนะครับว่าเจ้า PD 170เนี่ยเร็วเกือบเท่าแผ่นกระจกเลยคือแผ่นกระจกของมิซูกิเขาเป็นกระจกสายสปีดเพราะฉะนั้นผมขอพูดง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน PD 170ครับความเร็วเหมือนแผ่นกระจกสายคอนโทรลนะครับลื่นเหมือนแผ่นกระจกสายคอนโทรลเลยแต่ให้พลังในการหยุดให้ฟีลลิ่งสัมผัสเหมือนแผ่นผ้าคือถ้าเกิดเราลูบอ่ะมันคือผ้าเว้ยมันคือผ้าที่ทอแบบหนาแน่นมากๆนะครับมันจะตัวเส้นได้จะมีความเล็กมากๆเพราะฉะนั้นมันจะมีความเรียบเนียนสุดๆเลยเรียบเนียนมากๆนะครับแล้วก็ความเร็วเกือบเท่าแผ่นกระจกนะครับความเร็วมันจะเหมือนเป็นกระจกคอนโทรลนะครับลื่นมากๆเร็วมากๆนะครับแต่แรงเบรกมันเหมือนแผ่นผ้าเวลาเราจะหยุดตัวเมาส์ใช่ไหมเราก็อาจจะแบบใช้อุ้งมือในการเบรกใช้นิ้วในการเบรกอะไรประมาณเนี้ยใช้ท่อนแขนในการเบรกตัวนี้ครับเบรกเหมือนแผ่นผ้าเลยคือผมก็ไม่รู้ว่าจะนิยามมันยังไงดีมันเร็วแบบแผ่นกระจกแต่หยุดได้แบบแผ่นผ้าซึ่งถือว่าใหม่สำหรับผมมากๆตัวแผ่นมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับหนักเกือบเท่าแผ่นกระจกอันนี้ผมพูดเลยหนักพอสมควรแล้วก็ด้านหลังเขาจะเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆฟิล์มมันจะเป็นฟิล์มที่มีความเหนียวคืออันเนี้ยผมเอามือแตะแล้วมันจะรู้สึกหนึบๆเลยนะครับมันเหมือนเขาทากาวไว้เลยแต่ไม่ได้ทานะแต่มันเหนียวแบบเหมือนเคลือบกาวไว้เลยซึ่งมันทำให้ฝุ่นเกาะง่ายมากๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูดีๆจะเห็นว่ามันจะมีฝุ่นอะไรเพียบเลยซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือถ้าเกิดมันเป็นพื้นยางธรรมดามันก็หนึบอยู่แล้วแต่เนี่ยมันเหมือนเขาทากาวมาฝุ่นมันเกาะง่ายมากๆนะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันสกปรกอันนี้อาจจะต้องยอมรับนิดนึงเพราะว่ามันเหนียวพอเหนียวเนี่ยมันทำให้ฝุ่นเกาะประมาณนี้แหละแต่แน่นอนวางไว้บนโต๊ะมันไม่เลื่อนเลยเพราะว่าด้วยความที่มันเหมือนทากาวไว้นะครับมันจะมีความแน่นหนึบบวกกับน้ำหนักของแผ่นรองเมาส์ที่หนักเกือบเท่าแผ่นกระจกเพราะฉะนั้นเรื่องของอาการเลื่อนอะไรไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับความรู้สึกในการใช้งานครับผมรู้สึกว่าเจ้า FS1 ตัวเนี้ยเป็นเมาส์ที่ดีที่สุดของแบรนด์ Pulsar และดีที่สุดของแบรนด์ Vexy คือพอ2แบรนด์เนี่ยเขาเก่งคนละด้าน Pulsar เก่งเรื่องการทำเมาส์น้ำหนักเบา
Vexy เก่งเรื่องการทำเมาส์ที่ทรงดีสเปคดีงานประกอบดีพอ2แบรนด์นี้รวมกันมันทำให้มันมีจุดศูนย์กลางคือเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆก็มาจาก Pulsar นะครับพวกตัวรับใหม่ๆหรือว่าเซนเซอร์ตัวใหม่ๆสคอร์วิวใหม่ๆสวิตช์ใหม่ๆก็ของ Pulsar หมดเลยนะครับบวกกับโครงสร้างแบบ Vexy ที่เขาเก่งเรื่องการทำเมาส์ที่มีโครงสร้างแข็งแรงการฉีดพลาสติกที่เป็นเหมือนเป็นงานถนัดของเขาทำให้เมาส์ตัวนี้มีความแข็งแรงมากๆบวกกับรูปทรงครับ FK2 ซึ่งเป็นรูปทรงในตำนานนะครับคิดว่ารูปทรงเนี่ยก็น่าจะมาจาก Vexy เพราะว่าผู้ก่อตั้ง Vexy ก็คือมาจาก Suwi นะครับคือส่วนตัวนะผมไม่ติดเรื่องรูปทรงเลยมันเป็นเมาส์โลโปรไฟล์ที่ค่อนข้างนิ่งแล้วก็สมดุลมากๆนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่แบบเล่นพวก Tactical Shooter CS2 Valo คิดว่าการที่ใช้เมาส์แบนๆแบบนี้น่าจะเข้ากับเพื่อนๆแต่เรื่องรูปทรงมันสำคัญที่สุดนะครับถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบเมาส์แบนเลยคนที่แบบใช้ G-Pro มาตลอดผมก็ไม่อยากจะเชียร์ให้มาใช้เมาส์ตัวนี้เพราะว่ามันต่างกันลิบลับเลยมันแบนมันแคบมันยาวก็จริงนะครับแต่มันแบนมันจะทำให้ไม่ค่อยมีอะไรสัมผัสปุ้งมือเท่าพวกเมาส์ใหญ่ๆเท่าพวก G-Pro อาจจะตอบยากเหมือนกันว่าเพื่อนๆมาจับแล้วจะเข้ามือไหมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องปรับตัวนิดนึงสำหรับคนที่ไม่เคยใช้เมาส์แบนๆมาเลยนะซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลองนะครับแล้วปรับตัวได้เมาส์ตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวจบสำหรับเพื่อนๆได้แน่นอนผมก็อยากจะพูดเหมือนกันนะว่าตัวจบไม่มีจริงแต่ถ้าถามผมว่าตอนนี้เมาส์ตัวไหนที่เป็นอันดับหนึ่งในใจในช่วงต้นปีนี้นะผมขอตอบ FS1 ส่วน PD 170ผมรู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยคืออย่างที่รู้กันผมไม่ใช่เมนแผ่นกระจกนะครับแล้วก็ผมเป็นคนที่เล่นเมาส์ช้าเล่นแผ่นผ้าเล่นเมาส์ช้านะครับตัวเนี้ยมันเร็วมันเป็นสปีดจริงๆเลยความเร็วผมรู้สึกว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7.5 เกือบ8เลยด้วยซ้ำเร็วมากๆนะครับแต่แรงหยุดแม่งเหมือนแผ่นผ้าเลยเว้ยแรงหยุดเหมือนแผ่นผ้าเลยแล้วก็ด้วยความที่เขาเหมือนเป็นวัสดุแข็งๆไม่ใช่กระจกนะครับแต่มันจะแข็งถ้าเกิดเราเอานิ้วจิกไปจริงๆมันยุบอยู่แต่ถ้าเกิดเราเล่นปกติเราไม่ได้กดตัวเมาส์อะไรอยู่แล้วไม่ยุบแน่นอนมันแข็งมากๆแข็งเกือบเท่ากระจกพูดงี้ดีกว่าแต่มันยังมีแรงยุบได้อยู่นั่นแหละผมคิดว่าถ้าเกิดคนชอบความเป็นแผ่นกระจกชอบความลื่นแบบแผ่นกระจกแต่ก็ยังต้องการแรงหยุดผมคิดว่าตัวนี้คือคำตอบแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่มันเป็นผ้าเวลาตวัดเมาส์มันไม่เกิดเสียงแบบแผ่นกระจกมันยังมีเสียงการเสียดสีของตัวฟีดเมาส์ใช่ไหมครับแต่เนี่ยเหมือนเราใช้แผ่นผ้าเลยแต่มีความลื่นแบบแผ่นกระจกผมคิดว่าเอาจริงๆนะมันน่าจะดีกว่าแผ่นกระจกอีกนะนั่นแหละครับ Mouse Innovation นำเข้ามาขายนะครับทั้งซีรีส์เลยนะครับตัวเมาส์แล้วก็ตัวแผ่นรองเมาส์แล้วก็จะมีตัวปลอกแขนอีกนะครับซึ่งราคาก็อาจจะแรงนิดนึงแต่ถ้าถามผมนะครับอันนี้ตัวศูนย์ไทยนะครับมีประกันภัย2 ปีเต็มนะครับมันเป็นตัวจบได้นะครับแต่ตัวจบมันไม่มีจริงอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าเป็นเมาส์แข่งขันได้ไหมผมตอบเลยว่าได้อีกหนึ่งเรื่องคือมันรูปทรงสำคัญนะครับถ้าเกิดคนที่เป็นเมน G-Pro ก็ไม่อยากจะเชียร์ให้มาลองเมาส์แบบนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะฟ้ากับเหวเลยแตกต่างกันพอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะลองเปลี่ยนการลงทุนราคาเท่านี้ก็น่าลองเหมือนกันนะส่วนแผ่นรองเมาส์ครับผมรู้สึกว่าราคาเอื้อมถึงได้แล้วก็เขานำเข้ามาไม่เยอะผมคิดว่าควรจะต้องมีติดบ้านไว้สำหรับคนที่ชอบความเร็วแบบกระจกผมแนะนำมากๆแล้วก็คนที่อยากจะได้แผ่นสายสปีดที่มีคุณภาพสูงสักตัวผมคิดว่าตัวนี้ก็คือคำตอบแต่ถ้าเกิดคนที่เล่นเมาส์ช้าตลอดชอบแผ่นผ้าเล่นเมาส์ช้าก็ไม่เชียร์เท่าไหร่ผมรู้สึกว่า FS1 คือก้าวแรกที่ดีมากๆสำหรับ2แบรนด์นี้ครับ Pulsar กับ Vexy เอาจริงๆผมอยากจะเห็นเมาส์ตัวต่อไปของ2แบรนด์นี้มากๆนะว่าเขาจะสร้างสรรค์อะไรมาซึ่ง FS1 ไม่ผิดหวังเลยแล้วก็สมการรอคอยแล้วก็ผมรอเมาส์ตัวนี้มานานมากๆนะครับแล้วก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันเจ๋งแค่ไหนครับมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ